ไปกันที่เรื่องของพายุฤดูร้อนกันบ้างนะครับยังคงพัดถล่มในหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับจนทำให้บ้านเรือนประชาชนเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับล่าสุดก็มีบ้านไม้สักหลังใหญ่ครับในจังหวัดเชียงใหม่ที่สร้างใหม่นะครับแล้วก็ใช้เหล็กเส้นแค่แท่งเดียวยึดเสาไม้ครับเมื่อเจอลมแรงกระหน่ำก็พังทลายลงมาทั้งหลังอย่างที่เห็นเลยครับผมผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนะครับที่ยังคงพัดถล่มในหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับซึ่งล่าสุดเมื่อบ่ายวานนี้ครับเกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มบ้านดงป่างิ้วอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่อย่างรุนแรงครับนานเกือบ1 ชั่วโมงเลยทีเดียวโดยแรงลมนะครับได้พัดบ้านของนายเพชรยะอนันต์ที่กำลังสร้างใหม่เป็นบ้านไม้สักหลังใหญ่เลยครับพังถล่มลงมาทั้งหลังครับเนื่องจากบริเวณเสาบ้านนั้นใช้เหล็กเส้นยึดไว้เพียงแค่แท่งเดียวเท่านั้นเองทำให้ต้านแรงลมไม่ไหวนะครับแต่ก็โชคดีครับที่ในขณะเกิดเหตุนั้นไม่มีผู้ใดอยู่ในบ้านขณะที่บ้านของนายบุญศรีกันตรีครับเดี๋ยวคุณอันนี้คือเหล็กเส้นจริงๆนะใช่คือเหล็กเส้นเดียวเลยเส้นเดียวเลยเหรอคืออย่างนี้ต้องเอาผิดกับผู้รับเหมานะคือเสาบ้านเป็นไม้โอเคแต่ว่าที่ยึดเสาไม้อยู่เนี่ยเป็นเหล็กเส้นไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้อุ้ยอันตรายมากจริงๆเขาต้องมีตอกเสาเข็มลงไปลึกในดินเท่าไหร่มันต้องฝังลงไปใช้อะไรเทคอนกรีตอะไรมีเหล็กเส้นกี่ยังไงก็ต้องมีใช่ครับอันนี้น่าเกลียดมากโอ้นะฮะขณะที่บ้านของนายบุญศรีกันตรีนะครับในหมู่บ้านดงป่างิ้วครับหลังคานั้นก็ได้ถูกแรงลมครับพัดปลิวหายไปทั้งแถบเลยจนไม่สามารถพักอาศัยได้นะครับทรัพย์สินภายในบ้านก็ถูกฝนตกใส่เปียกเกือบทั้งหมดซึ่งขณะนี้ก็กำลังเร่งขนย้ายทรัพย์สินแล้วก็ช่วยกันรื้อหลังคาแล้วก็เพื่อที่จะซ่อมแซมนะครับโดยพายุที่เกิดขึ้นนั้นรุนแรงที่สุดในรอบ50 ปีครับส่วนหลังคาอู่ซ่อมรถของนายวิเชียรสมศักดิ์ครับในหมู่บ้านเดียวกันก็พังถล่มลงมาทับรถยนต์ที่จอดไว้ได้รับความเสียหายถึง2 คันนะครับแต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บครับขณะที่สวนลำไยนะครับที่สวนนี้เนี่ยอายุ4 ปีของนายบุญส่งสมแก้วที่กำลังออกผลผลิตอย่างเต็มต้นอยู่นะฮะแล้วกำลังจะขายได้เป็นปีแรกก็ถูกแรงลมพายุพัดหักโค่นไป62 ต้นนะครับต้นลำไยเนี่ยประสบกับภาวะขาดทุนเลยครับทั้งเรื่องของค่าปุ๋ยแล้วก็ค่ายาที่ลงทุนปลูกไปนอกจากนี้ก็ยังมีบ้านเรือนของประชาชนที่ถูกแรงลมพัดหลังคาปลิวหายไปบางส่วนอีก100 หลังคาเรือนซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายให้ความช่วยเหลือต่อไปอันนั้นเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่นะครับของจังหวัดเชียงใหม่ครับส่วนที่ลำปางนะครับใกล้ๆกันก็เกิดพายุลูกเห็บตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่อำเภอเถินอำเภอวังเหนือเบื้องต้นบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายกว่า100 หลังคาเรือนซึ่งกำลังทหารเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการมวลชนมณฑลทหารบกที่32และชุดปฏิบัติการข่าวของร17,200พร้อมกับเจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอเถินเจ้าหน้าที่อบต.แม่มอกลงพื้นที่เข้าตรวจสอบบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจากพายุที่เกิดขึ้นนอกจากนี้แรงลมที่กระโชกรุนแรงก็ยังทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูงนี่แหละครับขนาด380 โวลต์ขาเข้าเมืองลำปางหักโค่นล้มระเนระนาด25 ต้นด้วยกันครับขณะที่จังหวัดตรังก็เกิดพายุฤดูร้อนเช่นกันนะคะพัดถล่มลงมาอย่างหนักค่ะนานกว่า20 นาทีในพื้นที่หมู่ที่7และหมู่ที่8นะคะเขตเทศบาลตำบลทุ่งกระบือทำให้วัดโรงเรียนมัสยิดและก็บ้านเรือนประชาชนกว่า20 หลังคาเรือนได้รับความเสียหายโดยเฉพาะที่โรงเรียนบ้านนานินนะคะเครื่องคอมพิวเตอร์ห้องสมุดห้องเรียนกระเบื้องแตกกระจายเลยนะคะแล้วก็อุปกรณ์การเรียนการสอนได้รับความเสียหายทั้งหมดส่วนที่บ้านของนางหลับจงราบนะคะอายุ60 ปีค่ะซึ่งอาศัยอยู่กับสามีแล้วก็หลานสาวก็พังราบลงมาทั้งหลังเช่นกันขณะที่ทั้ง3 คนนะคะอาศัยอยู่ในบ้านด้วยแต่ว่าโชคดีที่นางหลับเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะเพียงแค่เล็กน้อยนะคะส่วนสามีแล้วก็หลานสาวปลอดภัยหลังเกิดเหตุค่ะทางเทศบาลตำบลทุ่งกระบือก็ได้ออกสำรวจความเสียหายของบ้านเรือนทั้งตำบลนะคะพร้อมกับเร่งแจกจ่ายกระเบื้องมุงหลังคาให้แก่ชาวบ้านอย่างเร่งด่วนหวั่นว่าน้ำฝนเนี่ยจะตกซ้ำลงมาอีกนะคะจะทำให้ทรัพย์สินภายในบ้านได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีกซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นพายุที่พัดถล่มรุนแรงที่สุดในรอบ30 ปีนะคะแล้วก็ยังไม่มีคำเตือนใดๆออกมาก่อนหน้านี้ด้วยแถมยังเกิดขึ้นเพียงแค่ตำบลเดียวค่ะขณะที่ในพื้นที่ใกล้เคียงก็มีอากาศร้อนอบอ้าวตามปกติแล้วก็ไม่ได้มีฝนตกลงมาแต่อย่างใดค่ะไปกันที่จังหวัดนครราชสีมากันบ้างนะครับก็มีพายุฝนฤดูร้อนได้พัดถล่มอย่างหนัก
ในพื้นที่อำเภอพิมายแล้วก็อำเภอโนนสูงครับทำให้บ้านเรือนประชาชนสถานที่ราชการรวมทั้งอาคารเรียนนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลได้รับความเสียหายหลายแห่งนะครับโดยเฉพาะซุ้มประตูทางเข้าทุ่งสำริดครับที่ตั้งอนุสรณ์สถานวีรกรรมทุ่งสำริดอำเภอพิมายสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ครับได้ถูกพายุพัดถล่มทำให้ซุ้มประตูพังถล่มลงมาเสียหายทั้งหมดครับยังประเมินค่าความเสียหายไม่ได้นะครับโดยนายศักดิ์สิทธิ์สกุลลิขเรศศรีมาครับนายอำเภอพิมายเปิดเผยครับว่าจากการลงพื้นที่สำรวจความเสียหายเบื้องต้นพบว่าพายุฤดูร้อนนั้นได้พัดถล่มอย่างหนักนานประมาณ30นาทีส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหาย4หมู่บ้าน18หลังคาเรือนส่วนใหญ่ถูกพายุพัดหลังคาปลิวหายไปบางส่วนแล้วก็มีอาคารเรียนของโรงเรียนบ้านสำริดครับได้รับความเสียหายจำนวน2หลังห้องเรียนและห้องคอมพิวเตอร์เปียกน้ำฝนได้รับความเสียหายนอกจากนี้ยังมีซุ้มประตูทางเข้าบ้านหมู่บ้านสำริดนะครับติดถนนมิตรภาพเส้นทางไปอนุสาวรีย์ขออภัยครับเส้นทางสู่อนุสรณ์สถานวีรกรรมทุ่งสำริดซึ่งทางอบต.สำริดนะครับได้ว่าจ้างผู้รับเหมาก่อสร้างเมื่อประมาณ 1-2 เดือนครับขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้างแล้วก็ยังไม่ได้ตรวจสอบรับงานจ้างนะครับก็มาถูกพายุพัดถล่มเสียหายทั้งหมดก็ยังประเมินค่าความเสียหายไม่ได้ครับล่าสุดนายวิเชียรจันทรโนไทยครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้สั่งกำชับให้ทางอำเภอแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งเข้าไปสำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือโดยเร่งด่วนโดยเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดครับ